ในชีวิตการเล่นเกมมากว่า40ปีของลุงผ่านเกมต่างๆมามากมายพอสมควรทั้งเกม stand alone แบบไม่มีภาคต่อล่อไปจนถึงเกมแบบที่เป็นตระกูลเป็นซีรีส์ก็มีแต่มันจะมีอยู่ซีรีส์หนึ่งที่อยู่กับลุงมาตั้งแต่เริ่มจำความจับจอยเกมได้จนถึงปัจจุบันและวันนี้วันที่ลุงมีช่องทางพอที่จะฝากมันเอาไว้เพื่อเป็นกล่องความทรงจำในครั้งเยาว์วัยของลุงก็คือไว้บนช่องลุงเองเสียงเพลงที่ได้ยินนั้นก็คือ Vampire Killer ลุงยังจำได้จนถึงทุกวันนี้และลุงเชื่อว่าคนที่เคยเล่น Castlevania บน Famicom ก็ต้องจำได้เหมือนกันคือได้ยินเสียงเพลงเนี่ยหันขวับแล้วรู้เลยว่าเกมอะไรมันเป็นปี 1986 หรือว่าปีพุทธศักราช 2529 เกมที่ชื่อว่า Akumajo Dracula วางจำหน่ายครั้งแรกในญี่ปุ่นบน Famicom Disk System และในปีถัดมาก็ข้ามมาถึงมือเราในรูปแบบตลับเกมในชื่อว่า Castlevania บนเครื่อง Famicom ครับลุงยังจำความรู้สึกตอนเล่นครั้งแรกได้ดีเลยมันไม่เหมือนเกมไหนๆที่ออกมาในช่วงเวลานั้นทุกอย่างมันหนักดูมีน้ำหนักกระโดดแล้วก็เปลี่ยนทิศทางกลางอากาศก็ไม่ได้แค่ลูกกระจอกกิกกี้อย่างเมดูซ่าเฮดบนบันไดก็พร้อมจะดีดคุณตกลงไปตายได้ตลอดเวลาไม่รวมบอสแต่ละตัวที่เราอยากจะรู้ว่าจะเอาผีหรือปีศาจตัวไหนในหนังมาใช้เป็นบอสในเกมอีกแล้วเราก็ต้องเดินทางไปถึงแดคูล่าที่รอคุณอยู่ข้างใน40 ปีผ่านไปเกมนี้ไม่ได้หายไปไหนตรงกันข้ามในปี 2026 นี้โคนามิกำลังจะปล่อยภาคใหม่ที่ชื่อว่า Castlevania Belmont's Curse หรือภาคคำสาปแห่งตระกูลเบลมอนต์วันนี้ลุงอยากจะพาทุกคนไปรู้จัก Castlevania อีกหนึ่งเกมที่ลุงรักตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่ Dracula จะกลายเป็น Dracula ตั้งแต่ก่อนที่ตระกูลเบลมอนต์จะถือแส้และไล่มาจนถึงปัจจุบันไทม์ไลน์เรื่องนี้มันยาวกว่า1,000 ปีแต่ลุงรับประกันว่ามันน่าสนใจกว่าหนังหลายเรื่องที่คุณเคยดูครับก่อนจะไปรู้จักไทม์ไลน์ของเกมตระกูลนี้เราไปทำความรู้จักกันก่อนว่า Castlevania คืออะไรทำไมมันถึงไม่ธรรมดาก่อนอื่นต้องพูดถึงตัวเกมก่อนชื่อภาษาญี่ปุ่นของเกมนี้คือ Akumajo Dracula นะครับแปลตรงๆได้ว่าปราสาทปีศาจ Dracula ชื่อนี้บอกทุกอย่างเลยคุณจะบุกปราสาทของปีศาจและเจ้าของปราสาทนั้นก็คือ Dracula เกมแรกในตระกูลออกวันที่ 26 กันยายน ปี 1986 ครับหรือว่าปี 2529 ที่ลุงบอกไปบน Famicom Disk System กำกับและออกแบบโดยคุณฮิโตชิ อาคามัตสึที่ต้องการสร้างเกมที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในหนังฮอร์เรอร์หรือว่าหนังสยองขวัญคลาสสิกยุคเก่าและเขาก็ทำมันออกมาได้ผลดีมากครับสิ่งที่ทำให้ Castlevania แตกต่างจากเกมอื่นในยุคเดียวกันก็คือน้ำหนักของการเล่นตัวละครเคลื่อนไหวหนักและจริงจังการกระโดดตายตัวเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศไม่ได้ศัตรูแต่ละตัวมีแพทเทิร์นที่คุณต้องเรียนรู้ไม่ใช่แค่กดปุ่มสุ่มแล้วก็ผ่านได้ในยุคนั้นเกมอื่นๆที่ลุงเล่นแล้วต้องกระโดดอย่างมาริโอ1เนี่ยยังไม่ได้ให้ความรู้สึกสมจริงเหมือนคนกระโดดเท่ากับเกมนี้และภาพในเกมนี้ในยุคนั้นเนี่ยถือว่าสวยตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียวคุณอาคามัตสึเป็นผู้ออกแบบแส้ให้กับไซมอนเบลมอนต์ตัวเอกของเกมแรกโดยได้แรงบันดาลใจมาจากอินเดียนาโจนส์ใน Raiders of the Lost Ark เขาชอบกลไกอาวุธที่มีระยะแล้วก็สามารถผลักศัตรูออกไปได้และอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้คือชื่อสตาฟครับในเครดิตเกมแรกล้วนเป็นชื่อปลอมที่อ้างอิงจากผู้กำกับหนังสยองขวัญในยุคนั้นเช่น Trans Features ก็ย่อมาจาก Terence Fisher ผู้กำกับหนังสยองขวัญคลาสสิกเพราะโคนามิในยุคนั้นไม่อนุญาตให้พนักงานใช้ชื่อจริงในเครดิตเพื่อป้องกันบริษัทคู่แข่งดึงตัวคนไปนั่นเองครับนั่นบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับทีมที่สร้างเกมนี้พวกเขารักหนังสยองขวัญคลาสสิกและนำมันมาใส่ในเกมทุกอย่างเลยครับในคลิปนี้ลุงจะเล่าตระกูลเบลมอนต์เป็นเมนไทม์ไลน์เป็นหลักนะเมนไทม์ไลน์ก็คือไทม์ไลน์หลักอย่างเดียวเนื่องจากเกมตระกูลนี้เนี่ยแยกย่อยภาคเสริมเยอะพอสมควรมันจะยิ่งยาวไปกันใหญ่และเล่าเรียงตามปีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมนะครับไม่ได้ไล่เรียงจากไทม์ไลน์ที่ตัวเกมมันออกมาเพราะถ้าเรียงแบบนั้นไทม์ไลน์มันจะโดดไปโดดมารับรองเลยว่างงกันแน่นอนครับงั้นมาเริ่มที่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมของตระกูลเบลมอนต์กันเลยปีคริสตศักราช 1094 ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มภาคของลีออนเบลมอนต์ถ้าอยากเข้าใจจุดเริ่มต้นของ Castlevania จริงๆเราต้องย้อนกลับไปก่อนที่เกมแรกจะเกิดขึ้นนานมากย้อนกลับไปในปี 1094 ยุคกลางของยุโรปยุคที่อัศวินยังต่อสู้เพื่อพระเจ้าและกษัตริย์ในยุคนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงว่าเป็นนักรบที่มีความกล้าไม่รู้จักคำว่ากลัวชื่อของเขาคือลีออนเบลมอนต์ลีออนเป็นบารอนให้เข้าใจง่ายคือยศของขุนนางที่เหนือกว่าอัศวินแต่ต่ำกว่าท่านเขา
ตัวลีออนนอกจากจะมียศเป็นบารอนแล้วก็ยังเป็นอัศวินนักรบอีกด้วยเขาเสียพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็กและได้รับสถาปนาเป็นอัศวินตั้งแต่อายุ16ปีเขามีเพื่อนรักคนหนึ่งที่ร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอดชื่อมาไทอัสคอนควิสชายผู้ที่มีสติปัญญาเป็นเสนาธิการทหารและมีความฉลาดเป็นเลิศในยุคที่คนส่วนใหญ่อ่านหนังสือไม่เป็นสองคนนี้เป็นกำลังหลักที่ทำให้กองทัพของพวกเขาไม่เคยแพ้ลีออนสู้ด้วยความกล้ามาไทอัสวางแผนด้วยสมองแต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปมาไทอัสสูญเสียภรรยาที่เขารักที่สุดที่ชื่อว่าอลิซาเบธาไปด้วยโรคภัยความโศกเศร้าอย่างรุนแรงทำให้เขาล้มป่วยและไม่สามารถออกรบได้อีกต่อไปลีออนออกรบแทนเพื่อนแต่ภายในใจมาไทอัสความคิดที่น่ากลัวก็เริ่มก่อตัวขึ้นเขาเริ่มเกลียดชังพระเจ้าที่ปล่อยให้คนที่เขารักต้องตายและนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างในคืนหนึ่งซาร่าทรานทูคู่มั่นของลีออนถูกแวมไพร์นามว่าวอลเตอร์เบอร์นาร์ดลักพาตัวไปยังปราสาทในป่าที่ไม่มีแสงอาทิตย์ส่องถึงเรียกว่า Forest of Eternal Night ลีออนทิ้งทุกอย่างทิ้งตำแหน่งทิ้งดาบของอัศวินแล้ววิ่งเข้าไปในป่าเพื่อช่วยคนที่เขารักที่ชายป่าลีออนพบกับชายชราผู้หนึ่งที่มีชื่อว่ารินัลโดกันโดฟีนักเล่นแร่แปรธาตุที่อาศัยอยู่ตรงนั้นมานานรินัลโดบอกลีออนว่าวอลเตอร์เบอร์นาร์ดเป็นแวมไพร์ที่ทรงพลังมากไม่มีอาวุธธรรมดาใดที่ทำร้ายเขาได้รินัลโดจึงมอบแส้พิเศษที่ผ่านการเสริมด้วยอัญมณีเวทมนต์ให้กับลีออนบุกเข้าปราสาทต่อสู้ผ่านสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนจนในที่สุดก็พบซาร่าแต่มันก็สายเกินไปซาร่าถูกสาปให้กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วซาร่ารู้ว่าตัวเองไม่มีทางรอดและไม่อยากต้องตกอยู่ในสภาพนี้เธอจึงเลือกที่จะสละวิญญาณของตัวเองเพื่อสร้างอาวุธที่สามารถสังหารวอลเตอร์ได้และรินัลโดก็หลอมวิญญาณของซาร่าเข้าไปในแส้นั้นทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังเหนือแวมไพร์ทุกตัวอาวุธนั้นต่อมาถูกขนานนามว่าแวมไพร์คิลเลอร์ลีออนใช้แส้แห่งโศกนาฏกรรมเส้นนี้บวกกับความข้างแค้นที่สุมอยู่เต็มอกเอาชนะวอลเตอร์ได้และนั่นแหละที่จุดหักมุมที่แท้จริงได้ถูกเปิดเผยทันทีที่วอลเตอร์ล้มลงชายผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาเขาคือมาไทอัสคอนควิสเพื่อนรักของลีออนมาไทอัสเอาคริมสันสโตนซึ่งเป็นอาร์ติแฟกต์ที่เขาค้นคว้าอยู่นานออกมาและดูดวิญญาณของวอลเตอร์เข้าไปในร่างของตัวเองแปลงร่างตัวเองให้กลายเป็นแวมไพร์ที่ทรงพลังที่สุดความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยมาไทอัสคือคนที่วางแผนทุกอย่างตั้งแต่ต้นเขาชักใยให้วอลเตอร์ลักพาตัวซาร่าเพื่อล่อให้ลีออนเข้ามาแล้วก็ให้ลีออนฆ่าวอลเตอร์แทนเขาและเพื่อให้วอลเตอร์อ่อนแรงพอที่มาไทอัสจะดูดพลังได้มาไทอัสอธิบายตัวเองว่าเขาเลือกความเป็นอมตะเพื่อแก้แค้นพระเจ้าที่ปล่อยให้ภรรยาของเขาต้องตายเขาเสนอให้ลีออนเข้าร่วมกับเขาเพื่อจะได้รับความเป็นนิรันดร์นี้ด้วยกันแต่แน่นอนลีออนปฏิเสธมาไทอัสจึงสั่งให้เดธยมทูตผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของเขาให้สังหารลีออนซะแต่ลีออนเอาชนะเดธได้ก่อนที่ปราสาทจะพังถล่มลงมาและก่อนที่จะหนีออกจากปราสาทลีออนได้กล่าวคำสาบานต่อเดธที่เป็นดั่งคำสาปของตระกูลเบลมอนต์ในเวลาต่อมาออกมาว่าเจ้ากลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกสาปไปแล้วและข้าจะไม่หวั่นอภัยให้เจ้าแส้นี้และลูกหลานของข้าจะทำลายเจ้าให้ได้ในสักวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตระกูลเบลมอนต์จะล่าล้างความมืดไปตลอดกาลมาไทอัสหายตัวไปสู่ดินแดนต่างๆและหลายศตวรรษต่อมาโลกก็รู้จักเขาในชื่อเขาดราคูล่าลอร์ดแห่งแวมไพร์และสงครามที่ดำเนินมากว่าพันปีก็เริ่มต้นขึ้นณคืนนั้นก่อนที่จะไปกันต่อลุงอยากหยุดตรงนี้สักครู่หนึ่งเพื่อพูดถึงดราคูล่าชายผู้เกลียดพระเจ้าจนเลือกเป็นปีศาจในฐานะตัวละครเพราะถ้าเรามองเขาแค่ว่าเขาเป็นตัวร้ายทั่วไปเราอาจจะเข้าใจแคสเซิลเวเนียได้แค่ครึ่งเดียวดราคูล่าชื่อจริงคือมาไทอัสคอนควิสต่อมารู้จักกันในนามเขาดราคูล่าหรือวลาสเทเปสดราคูล่าเขาไม่ได้เกิดมาชั่วร้ายเขาเป็นมนุษย์ที่เจ็บปวดมากจนเลือกที่จะเกลียดชังทุกสิ่งภรรยาคนแรกของเขาอลิซาเบธาตายด้วยโรคระหว่างที่เขาออกรบเขาเชื่อว่าพระเจ้าลงโทษเขาด้วยการพรากเธอไปและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เขาหันหลังให้กับศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าหลายร้อยปีต่อมาดราคูล่าพบกับลิซ่ามนุษย์ที่ทำให้เขากลับมารู้จักความรักอีกครั้งและให้กำเนิดลูกชายซึ่งเป็นภรรยารักของทั้งสองมีชื่อว่าเอเดรียนฟาเรนไฮต์เทเพสหรือที่รู้จักกันดีในชื่ออลูคาร์ดแต่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยลิซ่าถูกชาวบ้านที่หวาดกลัวเธอจับแล้วก็เผาทั้งเป็นด้วยข้อหาสุดคลาสสิกในยุคนั้นว่าเธอเป็นแม่มดหรือที่เราเข้าใจกันในคำว่าล่าแม่มดนั่นเองครับดราคูล่าที่สูญเสียลิซ่าไปก็ทำการประกาศสงครามกับมนุษยชาติทั้งหมดในทันทีนั่นคือเหตุผลที่เขาส่งกองทัพปีศาจบุกโจมตีทั่วยุโรปในปี 1476
ซึ่งเป็นช่วงเหตุการณ์ที่อยู่ในเกม Castlevania ภาค 3 บน Famicom ครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ Castlevania แตกต่างเพราะตัวร้ายของเรื่องนี้ไม่ได้ชั่วเพราะเกิดมาสันดานชั่วแต่เพราะความเจ็บปวดจนสุดจะรับไหวผลักดันให้เขาเลือกที่จะกลายเป็นปีศาจคำถามสุดคลาสสิกครับแล้วทำไมแดร็กคิล่าถึงฟื้นได้ทุกครั้งเป็นคำถามที่คนถามบ่อยมากคือทำไมแดร็กคิล่าตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดซีรีส์กลไกการฟื้นคืนชีพของเขามีหลายรูปแบบครับบางครั้งเขาฟื้นเองตามธรรมชาติเมื่อความชั่วร้ายในโลกสะสมมามากพอบางครั้งเขาก็ถูกปลุกโดยลัทธิที่บูชาตัวเขาบางครั้งศัตรูของเขาเองก็เป็นคนปลุกเพื่อใช้เขาเป็นเครื่องมือบางอย่างและครั้งที่แปลกที่สุดในประวัติศาสตร์ซีรีส์ก็คือไซมอนเบลมอนต์ตัวเอกของเกมแรกต้องปลุกแดร็กคิล่าขึ้นมาด้วยตัวเองเพื่อถอดคำสาปที่แดร็กคิล่าปล่อยใส่เขาไว้ก่อนตายโดยไซมอนเนี่ยต้องรวบรวมชิ้นส่วน5ชิ้นของแดร็กคิล่าปลุกเขาขึ้นมาอีกครั้งเพื่อฆ่าซ้ำแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปฟังดูแล้วลุงก็เริ่มสงสารแดร็กคิล่าอยู่เหมือนกันแหละตอนเนี้ยและผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์ที่สุดของแดร็กคิล่าตลอดทุกภาคก็คือเดสยมทูตที่ปรากฏตัวในฐานะบอสที่คุณจะต้องชนะก่อนจะเจอแดร็กคิล่าแทบทุกเกมในซีรีส์ซึ่งเดสก็เป็นแกนหลักในการหาทางคืนชีพแดร็กคิล่าอยู่บ่อยๆครับลีออนปรากฏตัวแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมนี้ใน Castlevania Lament of Innocence บนแพลตฟอร์ม PlayStation 2 ในปี 2003 ครับปีคริสตศักราช 1476 เมื่อโลกต้องการเบลมอนต์อีกครั้งภาคของเทรเวอร์เบลมอนต์เวลาผ่านไปหลายร้อยปีหลังจากคืนที่ลีออนได้ให้คำสาบานที่จะล่าล้างปีศาจและก็แดร็กคิล่าตระกูลเบลมอนต์ไม่ได้รับการต้อนรับในดินแดนวาลาเชียประชาชนกลัวพลังเหนือธรรมชาติของพวกเขาและขับไล่พวกเขาออกไปจากสังคมตระกูลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอัศวินผู้พิทักษ์กลับกลายเป็นผู้ลี้ภัยและกลายเป็นคนนอกที่โลกลืมแต่ในปี 1476 โลกก็จำเป็นต้องพึ่งสายเลือดของพวกเขาอีกครั้งแดร็กคิล่าที่สูญเสียลิซ่าภรรยาคนที่2ไปประกาศสงครามกับมนุษยชาติส่งกองทัพปีศาจของเขาโจมตีทั่วยุโรปบ้านเมืองถล่มทลายคริสตจักรที่ไม่มีอาวุธต่อต้านสิ่งนี้ได้จึงส่งคนออกตามหาคนในตระกูลเบลมอนต์และพวกเขาก็พบกับเทรเวอร์เบลมอนต์เทรเวอร์ออกเดินทางคนเดียวในตอนแรกแต่ระหว่างทางเขาก็ได้พบกับคน3คนที่จะกลายเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ของทั้งซีรีส์คนแรกก็คือซีฟาเบลนาร์ดนักเวทหญิงที่ถูกสาปให้แข็งเป็นหินเทรเวอร์ช่วยเธอออกมาได้ซีฟามีพลังเวทมนต์สูงมากและกลายเป็นพันธมิตรที่ทรงคุณค่าคนที่2คือแกรนด์ไดนาสตี้อดีตโจรสลัดที่ถูกสาปกลายเป็นปีศาจและถูกบังคับให้รับใช้แดร็กคิล่าเทรเวอร์เอาชนะเขาแล้วทำลายคำสาปได้แกรนด์จึงตัดสินใจเลือกสู้เพื่อมนุษย์และคนที่3คือคนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาช่วยอลูคาร์ดลูกชายของแดร็กคิล่านั่นเองอลูคาร์ดชื่อจริงคือเอเดรียนฟาเรนไฮต์เทเพสเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแดมเพียร์ลูกครึ่งมนุษย์แล้วแวมไพร์ลูกชายของแดร็กคิล่ากับลิซ่ามนุษย์ที่แดร็กคิล่ารักเขาเลือกที่จะต่อต้านพ่อของเขาเองเพราะเชื่อในมนุษยชาติอย่างแท้จริงอย่างที่แม่ของเขาเคยเชื่อ4คนนี้ทำลายแดร็กคิล่าได้สำเร็จในปี 1476 หลังจบสงครามซีฟาแต่งงานกับเทรเวอร์ทำให้เลือดเบลนาร์ดผสมเข้ากับตระกูลเบลมอนต์ทำให้ลูกหลานของเบลมอนต์รุ่นต่อๆไปนั้นมีพลังเวทติดตัวมาด้วยแกรนด์ช่วยสร้างวาลาเชียขึ้นมาใหม่และอลูคาร์ดหายตัวไปด้วยความรู้สึกผิดที่ต้องต่อสู้กับพ่อของตัวเองเทรเวอร์เบลมอนต์ปรากฏตัวครั้งแรกใน Castlevania ภาค 3 Dracula Curse บนเครื่อง Famicom โดยวางจำหน่ายในเดือนธันวาคมปี 1989 ครับก่อนที่จะไปเบลมอนต์คนต่อไปลุงขอแทรกนิดนึงมันมีช่วงคาบเกี่ยวของเวลาครับและมันจะมีตัวละครเกิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเขาอาจจะไม่ใช่คนในตระกูลเบลมอนต์แต่มันกลับกลายเป็นภาคแยกอีกภาคหนึ่งของ Castlevania ครับโดยการที่เทรเวอร์เอาชนะแดร็กคิล่ามามันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบสิ้น3 ปีหลังจากนั้นในปี 1479 คำสาปของแดร็กคิล่ายังคงแผ่ซ่านทั่วยุโรปทำให้เกิดโรคระบาดความรุนแรงและความโกลาหลที่ไม่มีวันสิ้นสุดท่ามกลางความวุ่นวายนั้นมีชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่เบลมอนต์กำลังออกตามล่าล้างแค้นด้วยเหตุผลของตัวเองชื่อของเขาคือเฮกเตอร์คืออดีต Devil Forge Master หรือช่างตีเหล็กปีศาจผู้รับใช้คนสำคัญของแดร็กคิล่าที่มีความสามารถสร้างสัตว์ประหลาดได้ด้วยพลังของตัวเองแต่เขาทอดทิ้งแดร็กคิล่าไปเพราะไม่เห็นด้วยกับการสังหารมนุษย์อย่างไร้เหตุผลเขาพยายามจะใช้ชีวิตธรรมดาในหมู่มนุษย์
แต่ไอแซคอดีตเพื่อนเดวิลฟอร์ชมาสเตอร์ที่ยังซื่อสัตย์กับแดคูล่าให้คนจับโรซาลีหญิงที่เฮกเตอร์รักมาเผาทั้งเป็นในข้อหาแม่มดเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับลิซ่าภรรยาของแดคูล่ามาก่อนเฮกเตอร์ออกตามล่าไอแซคข้ามแผ่นดินทรานซิลเวเนียระหว่างทางพบกับจูเลียลาฟอเซ่แม่มดสาวที่ถูกเนรเทศซึ่งเป็นน้องสาวของไอแซคนั่นเองและยังพบกับเทรเวอร์เบลมอนต์ที่ไม่ไว้ใจเฮกเตอร์เพราะเขาเป็นเดวิลฟอร์ชมาสเตอร์และยังมีคนปริศนาที่ชื่อเซธพระชราที่อ้างตัวว่ากำลังตามหาวิธีขจัดคำสาปของแดร็คูล่าและคอยชี้ทางให้เฮกเตอร์ตลอดทางเฮกเตอร์ไล่ตามไอแซคไปจนถึงปราสาทร้างแห่งหนึ่งระหว่างการต่อสู้อีวิลกลิปส์ดูดพลังของเฮกเตอร์ไปใช้ปลุกปราสาทใหม่ของแดร็คูล่าขึ้นมาไอแซคแทงเทรเวอร์แล้วหนีเข้าไปในปราสาทเฮกเตอร์บุกตามไปเอาชนะไอแซคได้ในที่สุดแต่ขณะที่กำลังจะสังหารไอแซคด้วยความโกรธแค้นเขาก็นึกถึงคำเตือนของจูเลียและตระหนักว่าความโกรธของเขากำลังถูกขับเคลื่อนโดยคำสาปของแดร็คูล่านั่นเองทันใดนั้นเซธก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่าเขาคือเดธยมทูตผู้รับใช้แดร็คูล่าเดธอธิบายว่าแผนทั้งหมดคือการให้เฮกเตอร์ฆ่าไอแซคเพื่อให้เฮกเตอร์ที่เปื้อนเลือดกลายเป็นภาชนะสำหรับการกลับชาติมาเกิดของแดร็คูล่าเฮกเตอร์ปฏิเสธและได้เข้าต่อสู้กับเดธจนชนะและเผชิญหน้ากับแดร็คูล่าที่ไม่สามารถควบคุมร่างที่ตัวเองเข้าสิงได้อย่างสมบูรณ์แดร็คูล่าในสภาพนั้นจึงพ่ายแพ้และกลับสู่โลกหลังความตายเฮกเตอร์ใช้พลังเดวิลฟอร์ชมาสเตอร์ที่เหลืออยู่ขจัดคำสาปที่แผ่ซ่านทั่วยุโรปให้สิ้นซากและจูเลียที่เฝ้ารอเฮกเตอร์อยู่ตลอดก็บอกว่าเธอจะคงคอยเฮกเตอร์ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางเดินไปทางไหนเฮกเตอร์ปรากฏตัวครั้งแรกใน Castlevania Curse of Darkness บนเครื่อง PlayStation 2 และ Xboxวางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนปี 2005 ตัวละครเฮกเตอร์และไอแซคถูกนำไปใช้ในซีรีส์บน Netflix คือ Castlevania Animated Series ด้วยนะครับแม้จะมีรูปลักษณ์ต่างกันพอสมควรแต่นั่นก็คือเฮกเตอร์และไอแซคที่อยู่ในภาคนี้นั่นเองครับปีคริสตศักราช 1576 นักล่าที่โลกคิดว่าสูญพันธุ์ภาคของคริสโตเฟอร์เบลมอนต์เวลาผ่านไปอีก100 ปีแดร็คูล่าฟื้นขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้เขาคิดว่าตระกูลเบลมอนต์สูญพันธุ์ไปแล้วแต่เขาคิดผิดคริสโตเฟอร์เบลมอนต์ลูกหลานของเทรเวอร์ยังคงรับใช้ภาระคำสาปของตระกูลอยู่เขาบุกปราสาทแดร็คูล่าคนเดียวแล้วก็เอาชนะได้แต่ครั้งนี้มันเป็นการชนะแบบไม่สมบูรณ์แดร็คูล่าแปลงร่างเป็นหมอกแล้วหนีไปสะสมพลังอยู่อีก15 ปีจนปี 1591 เมื่อลูกชายของคริสโตเฟอร์ที่มีชื่อว่าโซลิยูจริงๆแล้วชื่อภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนว่าโซลิยูนะครับแต่ว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะอ่านว่าโซริลก็แล้วแต่จะเรียกแต่เรียกว่าเป็นโซริลเบลมอนต์ก็แล้วกันเขาเข้ามารับตำแหน่งแวมไพร์ฮันเตอร์แดร็คูล่าใช้โอกาสนั้นเข้าสิงร่างโซริลสร้างปราสาท4 แห่งในคืนเดียวคริสโตเฟอร์ออกมาอีกครั้งเพื่อช่วยลูกชายและในที่สุดก็เอาชนะได้ในครั้งนั้นแต่ว่าแดร็คูล่าก็มีกำหนดจะฟื้นกลับมาอีกใน100 ปีข้างหน้าและจาก2 ภาคนี้ทำให้การกลับมาฟื้นคืนชีพในทุกๆ100 ปีของแดร็คูล่าก็กลายเป็นบรรทัดฐานของเกมตระกูล Castlevania เป็นต้นมาครับคริสโตเฟอร์ปรากฏในเกม Castlevania The Adventure ของเครื่องเกมบอยในปี 1989 นะครับและ Castlevania ภาค 2 Belmont's Revenge ก็คือเกมบอยเหมือนกันแต่ว่าในปี 1991 ครับปีคริสตศักราช 1691 เกมแซ่ที่ลุงเล่นเป็นเกมแรกในชีวิตภาคของไซมอนเบลมอนต์และตอนนี้เราก็มาถึงปี 1691 มาถึงเกมแรกที่ทำให้ลุงได้รู้จักกับ Castlevania Dracula แล้วก็ตระกูลเบลมอนต์และการมาถึงของไซมอนเบลมอนต์ทำให้เกมนี้กลายเป็นตำนานพร้อมๆกับตัวเขาที่ถือว่าเป็นไอคอนิกของเกมตระกูลนี้โดยจะเห็นว่าไซมอนไปเป็นตัวละครแจมกับเกมอื่นๆหลายเกมมากครับเช่น YY World หรือ Super Smash Bros ไซมอนไม่มีพันธมิตรไม่มีการเลือกเส้นทางเดินไม่มีเวทมนต์เขามีแส้และความดุดันของเบลมอนต์เลือดแท้แค่นั้นเขาเดินเข้าปราสาทแดร็คูล่าคนเดียวในปี 1691 เพื่อทำสิ่งที่ตระกูลเบลมอนต์ได้ทำการสาบานเอาไว้ความทรงจำที่มีต่อ Castlevania แต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับลุงแล้วภาคนี้มันอยู่ในลิ้นชักความทรงจำของลุงเสมอทุกครั้งที่เปิด Castlevania มาเล่นไม่ว่าจะภาคไหนเสียงเพลง Vampire Killer 8 บิตในฉากแรกที่ไซมอนย่างกรายเข้าสู่ปราสาทแดร็คูล่าจะผุดขึ้นมาในสมองอย่างช่วยไม่ได้ถึงแม้ตัวละครที่ลุงชอบที่สุดจะเป็นลิกเตอร์แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพของไซมอนในภาคแรกจะโผล่มาทุกครั้งไม่ว่าจะเล่นภาคใดก็ตามสิ่งที่ทำให้เกมนี้พิเศษในยุคนั้นคือดีไซน์ที่ไม่ยอมให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่เหนือสถานการณ์เลยแม้แต่ครั้งเดียวเมดูซ่าเฮสบนบันไดก็ยังคงเป็นฝันร้ายอยู่จนถึงทุกวันนี้เดธเป็น
เป็นบอสที่จะต้องทำลายเขาก่อนถึงแดร็กคูล่าตามแพทเทิร์นเดิมที่วางไว้ตั้งแต่ตำนานจากลีออนและก่อนจะถึงแดร็กคูล่าก็ต้องผ่านแฟรงเกนสไตน์ผ่านเดอะมัมมี่ผ่านเมดูซ่าจนในที่สุดก็เจอกับคราวแดร็กคูล่าที่ปลายทางถึงแม้ว่าไซมอนจะสามารถเอาชนะแดร็กคูล่าได้แต่เขาก็โดนคำสาปเข้าก่อนที่ปราสาทจะพังลงไซมอนปรากฏในเกม Castlevania หรือ Akumajo Dracula เป็นครั้งแรกบนเครื่อง Famicom Disk System แล้วก็เครื่อง Famicom ในรูปแบบตลับในปี 1986 ครับเรื่องราวของไซมอนยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นในปี 1698 เมื่อผู้ชนะกลายเป็นผู้ถูกสาป7 ปีหลังจากนั้นไซมอนตกอยู่ใต้คำสาปของ Dracula ที่ปล่อยเอาไว้ก่อนตายร่างกายกำลังเน่าเปื่อยทีละน้อยจากพิษทางเดียวที่จะหายคือต้องรวบรวมชิ้นส่วนร่างกาย5 ชิ้นของ Dracula ที่กระจายอยู่ทั่วแผ่นดินและนำไปเผาที่ปราสาทของเขาภาค Simon Quest นี้เป็น Castlevania ที่แตกต่างจากภาคแรกโดยสิ้นเชิงมันกลายเป็น Open World ให้คุณได้สำรวจเมืองต่างๆคุยกับ NPC ซื้อของและเป็นเกมแรกๆในชีวิตการเล่นเกมของลุงที่มีระบบกลางวันและกลางคืนที่เปลี่ยนมอนให้อันตรายขึ้นเมื่อตกกลางคืนไซมอนต้องปลุก Dracula ขึ้นมาด้วยตัวเองเพื่อทำลายคำสาปเอาชนะ Dracula อีกครั้งและกลับบ้านไปโดยที่คำสาปนั้นถูกถอนไปจนหมดแล้วและเช่นเคย Dracula กำหนดจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งใน100 ปีต่อไปไซมอนปรากฏตัวอีกครั้งใน Castlevania 2 Simon's Quest บนเครื่อง Famicom Disk System ในปี 1987 ครับปีคริสตศักราช 1748 หลานของไซมอน จัสเบลมอนต์จริงๆชื่อตัวละครนี้เป็นชื่อที่เรียกค่อนข้างยากที่สุดใน Castlevania แล้วครับภาษาญี่ปุ่นเขาจะอ่านว่าจุสโตหรือไม่ก็เป็นจัสเตแต่ว่าหลายๆคนก็จะอ่านว่าจัสเฉยๆนะครับในปี 1748 จัสเบลมอนต์หลานของไซมอนรับแท้แวมไพร์คิลเลอร์สืบทอดต่อมาจัสมีเลือดเบลนาร์ดจากซีฟาด้วยจึงทำให้เขาสามารถใช้เวทมนต์ได้เก่งเป็นพิเศษในบรรดาเบลมอนต์ทั้งหมดเรื่องของจัสซับซ้อนกว่าที่เห็นเพราะว่าลิเดียเออร์แลงเกอร์เพื่อนของเขาเนี่ยหายตัวไปแล้วก็แม็กซิมคริสเชนเพื่อนอีกคนกลับมาพร้อมกับบาดแผลและความทรงจำที่ขาดหายไป2 ปีความจริงที่ค้นพบคือแม็กซิมออกไปรวบรวมชิ้นส่วนร่างกายของ Dracula ด้วยความต้องการพิสูจน์ตัวเองแต่พลังของ Dracula เข้ามาสิงสถิตในร่างเขาสร้างวิญญาณชั่วร้ายขึ้นมาควบคุมตัวเขาในเวลากลางคืนจัสต้องเลือกระหว่างการฆ่าเพื่อนหรือหาทางช่วยเขาเกมนี้มี3 ฉากจบครับขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้เล่นจัสเบลมอนต์ปรากฏตัวครั้งแรกใน Harmony of Dissonance บนเครื่อง Game Boy Advance ปี 2002 ครับปีคริสตศักราช 1792 ถึงปี 1796 ลิกเตอร์เบลมอนต์ที่ทรงพลังที่สุดและ Symphony of the Night และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง Castlevania ที่มีชื่อเสียงที่สุดและถูกจดจำมากที่สุดจากทั้งบรรดาเกมเมอร์วัยเก่าและเหล่าเกมเมอร์ยุคใหม่รวมไปถึงคนที่ได้รู้จักตัวละครเหล่านี้ผ่านการรับชมอนิเมะบน Netflix อีกด้วยในปี 1792 ริกเตอร์เบลมอนต์ทายาทของตระกูลในยุคนั้นเดินเข้าปราสาทแดร็กูล่าอีกครั้งแดร็กูล่าถูกปลุกขึ้นมาครั้งนี้โดยเชฟนักบวชแห่งความมืดที่ใช้พลังชั่วร้ายของคนเป็นเชื้อเพลิงริกเตอร์บุกเข้าไปเพื่อช่วยแอนเนตคนรักที่ถูกจับระหว่างทางพบกับมาเรียเรนาร์ดเด็กสาวอายุ 12 ปีที่มีพลังเวทมนต์สูงผิดปกติมาเรียเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนจาก NPC ให้กลายเป็น Playable Character ร่วมกับริกเตอร์ครับซึ่งถ้าใครเล่นจบเกมก็สามารถที่จะมาเลือกเล่นเป็นมาเรียแทนริกเตอร์ได้ครับริกเตอร์เอาชนะ Dracula ได้แต่สิ่งที่ริกเตอร์ไม่รู้คือเชฟได้สาปเขาเอาไว้ก่อนตายคำสาปที่จะทำงานอย่างช้าๆแต่แน่นอนริกเตอร์ปรากฏตัวครั้งแรกใน Castlevania Rondo of Blood บนเครื่อง PC Engine ในปี 1993 และนำไปลงใน Super Famicom ในชื่อ Castlevania Dracula X ในปี 1995 ครับปีคริสตศักราช 1796 วันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเพราะ Symphony of the Night 4 ปีต่อมาริกเตอร์หายสาบสูญและปราสาทแดร็กูล่าปรากฏขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ผู้ที่ตื่นขึ้นจากการหลับไหลอันยาวนานคืออาลูคาร์ดลูกชายของแดร็กูล่าที่ตัดสินใจหลับเพื่อลืมทุกอย่างเขาเดินเข้าไปในปราสาทเพื่อค้นหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเรียที่เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวแล้วก็ออกเดินทางตามหาริกเตอร์ด้วยเช่นกันเธอพบกับอาลูคาร์ดภายในปราสาทสิ่งที่อาลูคาร์ดพบนั้นทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากริกเตอร์เบลมอนต์นักล่าที่อาลูคาร์ดให้ชื่อว่าเป็นเบลมอนต์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมากำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ของปราสาทและวางแผนจะปลุกแดร็กูล่ากลับมาอาลูคาร์ดไม่เชื่อว่าริกเตอร์ทำสิ่งนี้โดยสมัครใจเขาสาวต้นตอต่อไปจนพบว่าเชฟที่ตายไปแล้วได้สาปริกเตอร์ไว้ก่อนตาย
ทำให้เขาถูกควบคุมโดยไม่รู้ตัวมาเรียช่วยอลูคาร์ดหาวิธีทำลายคำสาปจากลิกเตอร์อลูคาร์ดต่อสู้กับแชฟและเมื่อทำลายแชฟได้ปราสาทที่2ก็ปรากฏขึ้นเป็น Inverted Castle หรือที่เราเข้าใจและรู้จักกันว่ามันคือปราสาทกลับหัวที่แขวนอยู่บนฟ้าอลูคาร์ดบุกเข้าไปในปราสาทกลับด้านและเผชิญหน้ากับแดร็กูล่าพ่อของตัวเองแดร็กูล่าถูกลูกของตัวเองเอาชนะได้ในที่สุดและก่อนจะสลายไปเขายังได้พูดถึงลิซ่าแม่ของอลูคาร์ดด้วยหลังจบการต่อสู้อลูคาร์ดตัดสินใจจะหายตัวไปจากโลกอีกครั้งเพราะกลัวว่าเลือดแวมไพร์ในตัวเขาจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ที่เขารักอลูคาร์ดปรากฏตัวอีกครั้งโดยรับบทเป็นตัวเอกใน Castlevania Symphony of the Night ปี 1997 บนเครื่อง PlayStation 1 นะครับแล้วก็ Sega Saturn เป็นเกมที่พลิกโฉมวงการเกมจนเกิดเป็นแนวเกมใหม่ขึ้นมาที่เรารู้จักกันว่า Metroidvania แล้ว Symphony of the Night มันเปลี่ยนวงการยังไงก่อนหน้านี้ Castlevania มันเป็นเกม Linear Action คุณเดินไปข้างหน้าต่อสู้ผ่านสเตจไปเรื่อยๆแต่ Symphony of the Night มันเปลี่ยนทั้งหมดครับมันนำเอา RPG Elements เข้ามามันมีระบบ Level Up มีระบบ Equipment มีระบบค่าสถานะหรือ Stat ที่คุณสามารถเลือกได้และแผนที่ปราสาทขนาดยักษ์ที่สำรวจได้อย่างอิสระและเมื่อผู้เล่นค้นพบ Inverted Castle หรือปราสาทกลับหัวเกมก็กลายเป็นยาว2เท่าของความยาวเกมในทันที Symphony of the Night คือต้นกำเนิดของคำว่า Metroidvania ที่ใช้เรียกเกมในแนวนี้มาจนถึงทุกวันนี้เกมอย่าง Hollow Knight, Silksong, Dead Cells, Ori ล้วนสืบทอด DNA มาจาก Symphony of the Night ทั้งสิ้นแต่ที่จะบอกว่าเป็นเรื่องน่าขำหรือน่าเห็นใจดีก็ตรงตอนที่วางจำหน่าย Symphony of the Night มันขายได้แค่ 60,000 ชุดในอเมริกาและยุโรปกว่าจะกลายเป็นตำนานแบบนี้ก็ต้องอาศัยพูดกันปากต่อปากอยู่หลายปีเลยครับปีคริสตศักราช 1862 เมื่อโลกต้องการทางเลือกอื่นแทนเบลมอนต์ภาคของชานัวในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ตระกูลเบลมอนต์หายตัวไปจากประวัติศาสตร์ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโลกที่ต้องพึ่งเบลมอนต์มาตลอดจึงเริ่มค้นหาวิธีอื่นองค์กรต่างๆถูกตั้งขึ้นเพื่อค้นคว้าหาวิธีต่อกรกับแดร็กูล่าโดยไม่ต้องพึ่งพาตระกูลเบลมอนต์ Order of Ecclesia นำโดยบาโลค้นพบโดมินัสชุดกลีฟส์ที่มีพลังทำลายแดร็กูล่าได้ชานัวตัวเอกของภาคนี้ถูกเลือกให้เป็นภาชนะในการใช้งานโดมินัสแต่ก่อนพิธีจะสมบูรณ์อัลบัสลูกศิษย์บาโลที่รักชานัวเหมือนน้องสาวขโมยโดมินัสไปทำให้ชานัวสูญเสียความทรงจำและอารมณ์ทั้งหมดเธอกลายเป็นคนว่างเปล่าจากภายในไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆชานัวถูกส่งไปตามหาอัลบัสและระหว่างนั้นก็ค้นพบความจริงทีละอย่างความจริงที่ว่าอัลบัสขโมยโดมินัสเพราะรู้ว่าการใช้มันจะเป็นการฆ่าชานัวไปด้วยและบาโลเองคือผู้วางแผนใช้ชานัวเป็นเครื่องสังเวยเพื่อปลุกแดร็กูล่าชานัวเอาชนะบาโลได้แต่สายเกินไปบาโลสังเวยตัวเองทำให้แดร็กูล่าฟื้นขึ้นมาได้อยู่ดีชานัวยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อใช้โดมินัสเพื่อทำลายแดร็กูล่าแต่กลายเป็นอัลบัสเข้ามาสละวิญญาณของตัวเองเพื่อให้ชานัวมีชีวิตรอดต่อไปชานัวกลับมาพร้อมความทรงจำที่ยังขาดหายไปและความโศกเศร้าที่ยังต้องแบกรับชานัวปรากฏตัวครั้งแรกใน Castlevania Order of Ecclesia วางจำหน่ายครั้งแรกบนเครื่อง Nintendo DS ในเดือนตุลาคมปี 2008 ครับปีคริสตศักราช 1897 ถึงปี 1944 นักล่าสายเลือดรองที่ไม่ใช่เบลมอนต์ตระกูลมอริสในไทม์ไลน์หลักของ Castlevania นอกเหนือจากชะตากรรมของตระกูลเบลมอนต์แล้วมันยังมีเรื่องราวเกี่ยวพันไปกับตระกูลข้างเคียงที่ยืนเคียงคู่กับตระกูลเบลมอนต์แล้วก็กลายเป็นตัวเกมหลักของซีรีส์เช่นกันครับหลังจากริกเตอร์เอาชนะแดร็กูล่าในปี 1792 สิ่งที่น่าสนใจก็เกิดขึ้นริกเตอร์รู้สึกผิดจากการที่ตนเองถูกสิงและพยายามจะทำลายตระกูลเบลมอนต์เขาจึงส่งมอบแส้แวมไพร์คิลเลอร์ให้กับตระกูลมอริสที่เป็นลูกหลานของเบลมอนต์อยู่ห่างๆแล้วก็เกษียณตัวเองไปในปี 1897 ควินซี่มอริสลูกหลานของเบลมอนต์เอาชนะแดร็กูล่าได้โดยการตอกหลักลงในหัวใจแต่ตัวควินซี่เองก็ตายในการต่อสู้ครั้งนั้นจอห์นมอริสซึ่งเป็นบุตรชายแล้วก็เพื่อนที่ชื่อว่าเอริกเลอคาร์ดเป็นพยานในวันนั้นแล้วสาบานจะสืบทอดต่อสิ่งที่ควินซี่ทำไว้ในปี 1917 ยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 นักเวทอามาชัวร์ได้ปลุกอลิซาเบธาบัตเล่หลานสาวของแดร็กูล่าขึ้นมาโดยบังเอิญอลิซาเบธาวางแผนใช้การสังหารหมู่ทั่วยุโรปเป็นพลังในการบูชายันเพื่อปลุกแดร็กูล่ากลับมาจอห์นมอริสและเอริกเลอคาร์ดออกล่าเธอข้ามทวีปยุโรปจากอิตาลีข้ามไปแอตแลนติสที่จมอยู่ใต้น้ำไปจนถึงปราสาทในอังกฤษก่อนจะเอาชนะทั้งอลิซาเบธาและแดร็กูล่าที่เธอปลุกขึ้นมาจอห์นมอริสและเอริกเลอคาร์ดปรากฏตัวครั้งแรกใน Castlevania Bloodlines วางจำหน่ายบนเครื่อง Sega Mega Drive
เป็น Castlevania แบบ Exclusive ตัวเดียวที่ออกบนเครื่อง Sega และเป็นเกมเดียวในซีรีส์ที่มีสเตจอยู่นอกยุโรปตะวันออกครับปีคริสตศักราช 1944 ลูกชายของจอห์น มอริส โจนาธาน มอริส ในภาค Portrait of Ruin ปี 1944 สงครามโลกครั้งที่ 2 วิญญาณผู้เสียชีวิตจากสงครามหลายล้านคนสะสมอยู่ทั่วยุโรป บราวเนอร์ แวมไพร์โบราณที่สูญเสียลูกสาวในสงครามโลกครั้งแรกใช้วิญญาณเหล่านี้ยึดครองปราสาทแดร็กูล่า โจนาธาน มอริส ลูกชายของจอห์นและชาร์ลอตต์ ออลลิน นักเวทลูกหลานตระกูลเบลนาร์ดบุกเข้าปราสาท โจนาธานถือแส้แวมไพร์คิลเลอร์แต่เพราะเขาไม่ใช่เบลมอนต์โดยตรงเขาจึงใช้พลังงานขั้นสุดของแส้ไม่ได้ระหว่างการสำรวจปราสาทพวกเขาพบกับวิญญาณที่เรียกตัวเองว่าวินซึ่งในที่สุดก็พบว่าคือวิญญาณของเอริก เลอขาร์ดพ่อของสเตลล่าและลอเรตตาแวมไพร์คู่แฝดที่รับใช้บราวเนอร์เอริกตายไปแล้วแต่ยังไม่ยอมไปเกิดเพราะมีห่วงเรื่องลูกสาวทั้งสองที่ถูกบราวเนอร์หลอกใช้โจนาธานและชาร์ลอตต์ช่วยสเตลล่าและลอเรตตาออกจากความเป็นแวมไพร์ได้และด้วยความช่วยเหลือของพวกเธอโจนาธานสามารถปลดล็อกพลังที่แท้จริงของแวมไพร์คิลเลอร์แต่ต้องแลกมาด้วยอายุขัยของตนที่สั้นลงในจุดนี้ผู้เล่นสามารถเลือกปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกก็ได้ถ้าปลดล็อกเราจะต้องสู้กับคนที่ถือแส้เป็นคนสุดท้ายในความทรงจำของแส้ความซวยนี้ตกเป็นของโจนาธานเพราะคนสุดท้ายที่ถือแส้คือริกเตอร์คนที่ทรงพลังที่สุดในตระกูลเบลมอนต์การทำเช่นนี้ก็เพื่อให้แส้ลบความทรงจำเก่าและให้แส้จดจำเราได้ในฐานะเจ้าของแส้ที่ถูกต้องหลังจากนั้นโจนาธานและชาร์ลอตต์ก็สามารถเอาชนะบราวเนอร์และแดร็กูล่าได้วิญญาณของเอริกจึงไปสู่สุคติได้ในที่สุดโจนาธาน มอริสและชาร์ลอตต์ ออลลินปรากฏตัวครั้งแรกใน Castlevania Portrait of Ruin ลงให้กับ Nintendo DS ในปี 2006 เป็นภาคที่มักจะถูกโหวตให้เป็นภาคที่ยากที่สุดโดยเฉพาะการสู้กับแดร็กูล่าเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆและด้วยความทรงจำหลายๆอย่างในตอนเล่นภาคนี้จึงเป็นภาคที่ลุงชอบมากที่สุดด้วยครับปีคริสตศักราช 1999 วันที่แดร็กูล่าตายจริงๆครั้งสุดท้ายภาคของจูเลียส เบลมอนต์ในปี 1999 จูเลียส เบลมอนต์เป็นเบลมอนต์คนสุดท้ายที่สู้กับแดร็กูล่าคราวนี้ไม่ใช่แค่การเอาชนะอีกต่อไปจูเลียสใช้ศิลปะโบราณที่เรียกว่าฮาคุบะริชวลซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ต้องแลกด้วยราคาสูงมากเขาขังปราสาทแดร็กูล่าทั้งหลังไว้ในความมืดของสุริยุปราคาที่กำลังเกิดขึ้นการขังปราสาทไว้ในสุริยุปราคาทำให้แดร็กูล่าสูญเสียแหล่งพลังงานหลักของเขาวงจรการคืนชีพทุกๆ100 ปีถูกตัดขาดเขาไม่สามารถฟื้นในรูปแบบเดิมได้อีกต่อไปและถูกบังคับให้ต้องหาร่างมนุษย์เป็นที่เกิดที่ใหม่แทนแต่ราคาที่จูเลียสต้องจ่ายคือความทรงจำทั้งหมดของเขาเอาชนะแดร็กูล่าได้แต่ออกมาจากการต่อสู้นั้นในฐานะคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครสิ่งเดียวที่จำได้มีเพียงแค่ตัวอักษรเจที่นำหน้าชื่อเขาแค่นั้นเองเหมือนเป็นดั่งคำสาปเรามักจะสังเกตได้ว่าในการต่อกรกับแดร็กูล่าตระกูลเบลมอนต์แต่ละคนก็มักจะต้องมีการสังเวยหรือสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อแลกมาซึ่งความสงบสุขเสมอแม้มันจะดูน่าสงสารแต่ก็โคตรเท่และนั่นคือจุดจบของสงครามที่กินเวลากว่า1,000 ปีตัวเกมไม่มีภาคแยกเดี่ยวของจูเลียสครับแต่เขาไปปรากฏกายในนิยาย Demon Castle War และไปปรากฏตัวเป็น NPC และตัวละครลับในภาคหลังจากนี้ครับปีคริสตศักราช 2035 เมื่อแดร็กูล่ากลับมาในร่างที่ไม่ใช่ตัวเองภาคของโซมาครูซปี 2035 36 ปีหลังจากจูเลียสเอาชนะแดร็กูล่าได้โซมาครูซนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวญี่ปุ่นวัย 18 ปีและเพื่อนสาวชาวญี่ปุ่นชื่อมินะไปชมสุริยุปราคาที่ศาลเจ้าฮาคุบะและแล้วพวกเขาก็ถูกดูดเข้าไปในความมืดปราสาทแดร็กูล่าที่ถูกขังอยู่ในสุริยุปราคาในปี 1999 ก็ยังคงอยู่ที่นั่นและตอนนี้ก็มีคน2 คนติดอยู่ข้างในโซมาค้นพบว่าตัวเองมีพลังแปลกประหลาดที่เรียกว่า Power of Dominance เป็นความสามารถในการดูดซับวิญญาณของสัตว์ประหลาดที่เอาชนะได้และใช้พลังเหล่านั้นเป็นของตัวเองผู้คนที่เขาพบเจอในปราสาทต่างบอกโซมาว่าเขาคือผู้สืบทอดแดร็กูล่าเขาถูกเลือกให้เป็นดาร์กลอร์ดคนใหม่แต่โซมาปฏิเสธเขาเลือกที่จะเป็นตัวเองไม่ใช่แดร็กูล่าเกนยะ อาริคาโดะชายปริศนาที่ช่วยเหลือโซมาระหว่างทางเปิดเผยในภายหลังว่าเขาคืออาลูคาร์ดลูกชายของแดร็กูล่าที่ดูแลโซมาอยู่ห่างๆโซมาเอาชนะความมืดในตัวเองและได้หนีออกจากปราสาทมากับมินะโซมาครูซปรากฏตัวครั้งแรกใน Castlevania Area of Sorrow บนเครื่อง Game Boy Advance ในเดือนพฤษภาคมปี 2003 ครับในปีคริสตศักราช 2036 ปีถัดมาจากเหตุการณ์ใน Area of Sorrow เรื่องมันยังไม่จบครับปีถัดมาเซเลีย ฟอร์ตเนอร์ผู้นำลัทธิเธอเชื่อว่าโลกนี้ต้องการดาร์กลอร์ด
เธอจึงวางแผนจะฆ่าโซมาเพื่อปลดปล่อยพลังของแดร็กูล่าออกมาโซมาต้องเผชิญหน้ากับ Dark Lord Candidates จะเรียกว่าไงดีเรียกว่าเป็นผู้สมัคร Dark Lord คนอื่นๆก็ได้เพราะพวกนี้เต็มใจต้องการจะเป็น Dark Lord คนพวกนี้จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนเขาและในที่สุดโซมาก็ต้องต่อสู้กับอิทธิพลของแดร็กูล่าภายในตัวเองทั้งหมดก็เพื่อไม่ให้ตัวเองถูกครอบงำโดยแดร็กูล่าและกลายเป็น Dark Lord ในที่สุดจนสุดท้ายโซมาชนะปฏิเสธความมืดอีกครั้งและกลับบ้านไปพร้อมกับเพื่อนๆนี่คือเกมสุดท้ายในไทม์ไลน์หลักของ Castlevania ครับที่อาจจะมีเรื่องราวต่อไปในอนาคตแต่ว่าไทม์ไลน์อื่นๆหรือว่าตัวเกมอื่นๆที่ไม่นับอยู่ในไทม์ไลน์นี้เดี๋ยวลุงจะมีเป็นแชปเตอร์พิเศษหลังจากนี้ให้ครับโซมาครูซปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งใน Dawn of Sorrow บนเครื่อง Nintendo DS วางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนสิงหาคมปี 2005 ครับโบนัสแชปเตอร์ครับแชปเตอร์พิเศษเกมนอกไทม์ไลน์หลักทางแยกของประวัติศาสตร์ทีนี้ลุงอยากพูดถึงเกมบางตัวที่ไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์หลักแต่ก็เป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ของซีรีส์และเป็นเกมที่ดีที่ลุงแนะนำให้ลองเล่นด้วยครับถ้าไม่ถือสาว่ามันเป็นเกมเก่าแล้วนะโดยเฉพาะ Circle of the Moon ครับเกมดีเลยครับมาว่ากันทีละเกมครับเกมแรก Super Castlevania 4 บนเครื่อง Super Famicom ในปี 1991 ถ้าพูดถึง Castlevania บน Super Famicom นี่คือเกมที่คนส่วนใหญ่นึกถึงก่อน Super Castlevania 4 เล่าเรื่องของไซมอนเบลมอนต์ในปี 1691 เหมือนเกมแรกแต่เป็นการเล่าใหม่ด้วยฮาร์ดแวร์ที่ดีกว่าครั้งนี้แทรกของไซมอนใช้งานได้ 8 ทิศทางสามารถแกว่งข้ามช่องเหวได้และสเตจดีไซน์ซับซ้อนมากขึ้นเพลงของเกมนี้ถือเป็นหนึ่งในดนตรีเกมที่ดีที่สุดตลอดกาลสำหรับหลายๆคนอิกะหรือคุณโคจิอิการาชิโปรดิวเซอร์คู่บุญของซีรีส์ Castlevania มองว่าเกมนี้เป็น alternate retelling หรือการเล่าในมุมที่แตกต่างของเหตุการณ์เดิมไม่ใช่ซีเควลต่อเนื่องของเกมก็เลยไม่นับลงอยู่ในภาคหลักครับ Super Castlevania 4 วางจำหน่ายครั้งแรกบนเครื่อง Super Famicom ในวันที่ 31 ตุลาคม ปี 1991 ครับเกมต่อไป Castlevania Circle of the Moon บนเครื่อง Game Boy Advance ในปี 2001 เกมเปิดตัวของซีรีส์ Castlevania บน Game Boy Advance เกมนี้เล่าเรื่องของเนธานเกรฟและก็มอริสเบลวินในปี 1830 Circle of the Moon เป็นเกมที่ดีมากครับเกมเพลย์ลื่นไหลมีระบบ DSS card ที่เอาการ์ดมาผสมพลังกันจนออกมาได้หลากหลายแต่อีกะนำมันออกจากการนับเป็นไทม์ไลน์เพราะว่าทีมพัฒนาต้องการให้มันเป็น standalone ไม่ผูกกับไทม์ไลน์หลักครับ Castlevania Circle of the Moon วางจำหน่ายครั้งแรกบนเครื่อง Game Boy Advance ในวันที่ 21 มีนาคม ปี 2001 ครับ Castlevania Legends บนเครื่อง Game Boy ในปี 1997 เกมที่ถูกลบออกจากประวัติศาสตร์นี่คือเกมที่น่าสนใจเป็นพิเศษเพราะมันเป็นเรื่องราวของเบลมอนต์คนแรกที่เป็นผู้หญิงในปี 1450 Transylvania แดร็กูล่าเพิ่งถือกำเนิดเป็นเขาแห่งความมืดในขณะที่โลกยังไม่รู้จักตระกูลเบลมอนต์มากนักมีเด็กสาวจากตระกูลเบลมอนต์คนหนึ่งมีชื่อว่าโซเนียที่มีพลังพิเศษซ่อนอยู่ภายในตัวเธอถูกเลี้ยงดูโดยปู่ที่ฝึกให้เธอใช้แส้มาตั้งแต่เด็กคืนหนึ่งตอนที่เธออายุ 17 ปีเธอพบกับอาลูคาดชายหนุ่มปริศนาที่เลือกจะต่อต้านพ่อตัวเองและในเวลาต่อมาคฤหาสน์ของตระกูลเบลมอนต์ก็ถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดเมื่อโซเนียกลับมาพบว่าปู่กำลังจะสิ้นใจก่อนสิ้นใจเขาส่งมอบแส้และบอกให้เธอใช้พลังพิเศษของตัวเองกำจัดความชั่วร้ายโซเนียเดินทางข้ามชนบททรานซิลเวเนียฝ่าฝูงสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนไปจนถึงปราสาทของแดร็กูล่าและเอาชนะเขาได้ในที่สุดและในเบสเอนดิ้งของเกมมีการเปิดเผยว่าโซเนียตั้งครรภ์ลูกที่เกิดมาจะสืบทอดมรดกของตระกูลต่อไปซึ่งเชื่อกันว่าเด็กคนนั้นก็คือเทรเวอร์เบลมอนต์นั่นเองน่าเสียดายที่เกมนี้ถูกอีกะไม่นับและเอาออกจาก Official Timeline ในปี 2005 เพราะสตอรี่ของโซเนียมันขัดแย้งกับ Lament of Innocence ที่อีกะสร้างขึ้นเพื่อเป็น Original Story ใหม่และยังมีแผนที่จะนำโซเนียกลับมาใน Castlevania Resurrection สำหรับ Sega Dreamcast แต่เกมนั้นก็ถูกยกเลิกก่อนวางจำหน่ายโซเนียจึงหายไปจากประวัติศาสตร์ทั้งสองทางทีนี้ในมุมมองของลุงกำลังสงสัยว่า Castlevania ตัวใหม่ที่กำลังจะออกภายในปี 2026 นี้เนี่ยตัวเอกเป็นผู้หญิงด้วยทรงผมด้วยรูปร่างด้วยลักษณะหลายๆอย่างมันคล้ายๆกับโซเนียครับก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะกลายเป็นโซเนียกลับเข้ามาอยู่ในไทม์ไลน์อีกครั้งหนึ่งอันนี้ต้องรอดูตัวเต็มออกมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ Castlevania Legends วางจำหน่ายครั้งแรกบนเครื่อง Game Boy วันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 1997 ครับ Castlevania 64 และ Legacy of Darkness
บนเครื่อง Nintendo 64 ในปี 1999 เกม 3D นะครับ เกม 3D เกมแรกที่บอกเรื่องราวเต็มๆ จริงๆ แล้ว Castlevania ในรูปแบบ 3D มันมีมาก่อน Lament of Innocence แล้วครับ และมันคือ Castlevania 64 เกม 3D ตัวแรกของซีรีส์ ถ้าพูดถึง Castlevania 64 กับ Legacy of Darkness ลุงต้องอธิบายก่อนว่า 2 เกมนี้มันเชื่อมกันยังไง เพราะหลายคนสับสนว่ามันเป็นเกมเดียวกันหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับแต่มันไม่ได้แยกจากกันซะทีเดียว Castlevania 64 คือเกมต้นฉบับที่ออกมาก่อนในปี 1999 ส่วน Legacy of Darkness คือเวอร์ชัน Expanded ที่เพิ่มเนื้อหาใหม่ทั้งหมดและเรื่องของ Cornel ใน Legacy of Darkness เกิดขึ้น 8 ปีก่อนเหตุการณ์ใน Castlevania 64 ถ้าจะเปรียบให้เข้าใจง่าย Castlevania 64 คือฉบับวางจำหน่าย Legacy of Darkness คือ Director Cut ที่เพิ่มเรื่องราวก่อนหน้าเข้ามาครับต้องพูดตรงๆว่า Castlevania 64 เกมนี้มีปัญหาค่อนข้างเยอะในตอนออกวางจำหน่ายครับทั้งกล้องที่เอาใจยากการควบคุมที่หนืดและฉากบางช่วงที่ออกแบบมาได้แย่มากทีมพัฒนาต้องตัดตัวละคร2ตัวออกรวมถึงคอร์เนลด้วยเพื่อเร่งให้เกมเสร็จทันซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ต้องออก Legacy of Darkness ตามมาในปีเดียวกัน Inverted Dungeon หรือปราสาทกลับหัวมันเป็นเหมือนเกมที่ยังทำไม่เสร็จแต่รีบปล่อยออกมาก่อนแล้วค่อยแก้ทีหลังแต่ถ้ามองข้ามจุดอ่อนเรื่องเทคนิคไปเรื่องราวของไลน์ฮาร์ดและแครี่ก็มีความพยายามที่จะทำบางอย่างใหม่ที่ Castlevania ไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็คือการให้ตัวเอก2คนมีเส้นทางและบอสที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงตามปุ่มหลังของแต่ละคนครับ Castlevania 64 วางจำหน่ายครั้งแรกบนเครื่อง Nintendo 64 ในวันที่ 26 มกราคม ปี 1999 และเกม Castlevania เกมสุดท้ายที่ลุงเอามาเป็นโบนัสให้พวกเราครับ Lords of Shadow ปี 2010-2014 เป็นการรีบูตที่กล้าหาญของโคนามิครับในปี 2010 โคนามิตัดสินใจรีบูตซีรีส์ Castlevania Lords of Shadow ที่พัฒนาโดย Mercury Steam ร่วมกับฮิเดโอะ โคจิมะโดยมีเกเบรียล เบลมอนต์เป็นตัวเอกเรื่องราวแตกต่างจากไทม์ไลน์หลักของเดิมโดยสิ้นเชิงไม่มีการเชื่อมกับลีออน เทรเวอร์หรือไซมอน Lords of Shadow ได้รับคำชมในเรื่องกราฟิกเพลงประกอบแล้วก็เรื่องราวที่เข้าถึงอารมณ์แต่แฟนเก่าบางส่วนรู้สึกว่ามันออกไปจากสูตรดั้งเดิมมากเกินไปมีภาคต่อด้วยครับ Mirror of Fate บนเครื่อง Nintendo 3DS และ Lords of Shadow 2 บนเครื่อง PlayStation 3 แล้วก็ Xbox 360 แต่ซีรีส์ก็จบลงที่ตรงนั้นและภาคสุดท้ายที่ลุงจะพูดถึงในคลิปนี้ครับภาคใหม่ในปี 2026 Castlevania Belmont's Curse คำสาปแห่งตระกูลเบลมอนต์และตอนนี้เรามาถึงปัจจุบันวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2026 ปีนี้ในงาน PlayStation State of Play โคนามิประกาศสิ่งที่แฟนๆรอคอยกันมาหลายปี Castlevania Belmont's Curse กำลังจะกลับมาพัฒนาโดย Evil Empire และ Motion Twin ซึ่งเป็นสตูดิโอที่สร้าง Dead Cells เกม Roguelike Action ที่ได้รับการยกย่องสูงมากข้อมูลตอนนี้ยังมีน้อยครับแต่แค่ชื่อ Belmont's Curse ก็บอกได้บางอย่างแล้วหลังจาก 40 ปีหลังจากที่ตระกูลเบลมอนต์ต่อสู้มาตั้งแต่ปี 1094 จนถึงปี 1999 ตระกูลนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งครับเรื่องราวของ Castlevania มันทำให้ลุงคิดถึงบางอย่างมาตลอดครับเกมนี้ไม่ได้เล่าเรื่องแค่การต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่วมันเล่าเรื่องของมนุษย์ที่สูญเสียและเลือกที่จะตอบสนองต่อความสูญเสียนั้นแตกต่างกันมาไซอัสสูญเสียภรรยาเลยเลือกที่จะเกลียดและกลายเป็นแดร็คูล่าลีออนสูญเสียซาร่าแต่เลือกที่จะสู้ตั้งสาบานที่ตระกูลของเขาต้องแบกรับมานานนับพันปีอาลูคาร์ดเป็นลูกที่ต้องสู้กับพ่อเพราะเลือกเส้นทางของแม่แทนเส้นทางของพ่อแม้กระทั่งจูเลียสทำลายแดร็คูล่าได้แต่ก็ต้องแลกด้วยความทรงจำทั้งหมดส่วนตัวลุงเองลุงเลือกที่จะรักและเล่นเกมตระกูลนี้มาอย่างยาวนานถึง40 ปีเช่นเดียวกันโดยแลกกับการรอคอยภาคต่อๆไปของมันหรือแม้แต่เกมในแนวทางเดียวกันที่ทำให้นึกถึง Castlevania ลุงก็เล่นแต่ปีนี้การรอคอยของลุงมันไม่เหมือนเดิมเพราะ Castlevania ของแท้มันกำลังจะกลับมาเรามาคอยดูไปด้วยกันว่าภาคใหม่จะลงไทม์ไลน์ไหนของซีรีส์อมตะนี้ครับข้อมูลทั้งหมดลุงพยายามหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆนำมารวบรวมแล้วก็สรุปให้สั้นลงแต่ให้คงความเข้าใจให้มากที่สุดที่จะเป็นไปได้ผิดพลาดตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและถ้าคุณชอบคลิปนี้เราไปเล่นมันพร้อมๆกันกับลุงซะเลยดีไหมยังไงลุงไม่พลาดที่จะเอามาไลฟ์หรือทำคอนเทนต์แน่นอนดังนั้นการ Subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดตำนานที่กำลังจะกลับมาและคอมเมนต์บอกลุงหน่อยว่าเกม Castlevania ภาคไหนที่คุณชอบที่สุดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
วันนี้อังเคิลแก๊กขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย